เป็นวิชาที่เราศึกษาแนวความคิดที่อยู่เบื้องหลังของงานศิลปกรรมนะครับคือเวลาที่เรามองงานศิลปกรรมเนี่ยนะฮะเราอาจจะใช้สายตาเป็นหลักในการดูนะครับแล้วก็อาจจะอธิบายรูปแบบแต่ว่าในขอบเขตเนื้อหาของรายวิชาเนี้ยนะฮะเราจะทะลุไปมากกว่าเรื่องของรูปแบบก็คือพูดถึงเรื่องของความคิดของช่างความคิดของผู้อุปถัมภ์นะครับหรือว่าความคิดของสังคมในระยะเวลาที่งานศิลปกรรมเหล่านั้นเนี่ยสร้างสรรค์ขึ้นมาว่ามันมีความคิดอะไรอยู่เบื้องหลังนะมันมีความเชื่ออะไรอยู่ศิลปกรรมที่เราจะใช้เป็นหลักในการศึกษาของรายวิชานี้นะครับก็คือเรื่องของงานจิตรกรรมงานประติมากรรมและงานสถาปัตยกรรมนะครับซึ่งพูดง่ายว่ามันก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะหลักฐานนะที่สร้างสรรค์ขึ้นมาตั้งแต่ในอดีตแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยนะครับงานศิลปกรรมประเภทอื่นๆอย่างเช่นคีตกรรมนะครับหรือว่าวรรณกรรมเนี่ยเราก็ไม่ได้ละเลยนะฮะถ้าเกิดว่ามันมีประเด็นอะไรที่เชื่อมโยงถึงกันนะหรือว่าสามารถที่เอามาช่วยในการวิเคราะห์เสริมสร้างความเข้าใจได้เนี่ยนะครับเราก็จะศึกษานะฮะค้นคว้านะหรือว่าทำความเข้าใจเรื่องพวกนั้นด้วยเนื้อหาของรายวิชานี้เรายังจะพูดถึงเรื่องของเทคนิคหรือว่ากรรมวิธีทางด้านงานช่างด้วยนะอย่างเช่นถ้าเราไปดูนะโบราณสถานโบราณวัตถุที่เป็นเรื่องของอิฐนะฮะเราก็อาจจะพูดถึงเทคนิคการเก่าอิฐนะฮะถ้าเราไปดูงานที่เป็นเครื่องไม้เราก็จะพูดถึงเรื่องของเทคนิควิธีของงานไม้เทคนิควิธีนะที่เกี่ยวข้องกันกับเรื่องของประณีตศิลป์ไทยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะหลักฐานที่เราเอามาใช้หรือว่างานศิลปกรรมที่เราเอามาใช้เนี่ยแม้ว่าโดยส่วนใหญ่จะเป็นหลักฐานของอดีตนะเราก็จะศึกษาเรื่องราวของอดีตนะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะละเลยเรื่องของปัจจุบันนะครับดังนั้นเราศึกษาอดีตอภิปรายแสดงความเห็นต่อหลักฐานเหล่านั้นเนี่ยเพื่อนำมาเข้าใจปัจจุบันนะครับแล้วก็อธิบายปรากฏการณ์อธิบายความคิดความเชื่อในปัจจุบันนะฮะอย่างเป็นเหตุเป็นผลอันนี้คือวัตถุประสงค์หลักๆนะครับของวิชานี้หลักฐานศิลปกรรมนะไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมประติมากรรมหรือสถาปัตยกรรมไทยเนี่ยในดินแดนไทยเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่ในอดีตเนี่ยจะเป็นเรื่องของศาสนาแล้วก็ความเชื่อนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของพุทธศาสนาด้วยนะอาจจะมีศาสนาพราหมณ์อาจจะมีเรื่องของความเชื่อท้องถิ่นอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องของสิ่งที่มันเป็นค่อนข้างอย่างมั่นคงถาวรเนี่ยนะพุทธศาสนาก็ค่อนข้างที่จะเยอะคริสตศาสนาก็ดีนะเรื่องของอิสลามพราหมณ์ความเชื่อท้องถิ่นหรือแม้แต่เรื่องของวิถีชีวิตประจำวันนะฮะบ้านเรือนที่อยู่อาศัยปราสาทราชวังเนี่ยนะครับก็คืออยู่ในขอบเขตนะอยู่ในขอบข่ายของรายวิชานี้ได้ทั้งหมดขึ้นชื่อว่าแนวความคิดนะขึ้นชื่อว่าเทคนิคเนี่ยมันสามารถที่จะใช้วัตถุดิบนะฮะประเภทต่างๆเนี่ยเข้ามานะช่วยในการอธิบายนะครับทำความเข้าใจได้แม้ว่าจะเป็นศิลปกรรมที่สร้างขึ้นเนื่องในความเชื่อหรือว่าสร้างขึ้นเนื่องในศาสนาเนี่ยแต่ไม่ได้หมายความว่าแนวความคิดเบื้องหลังจะมีแต่เรื่องของความเชื่อเท่านั้นนะครับอย่างสมมุติว่าพระพุทธรูปอย่างเงี้ยมันไม่ได้หยุดแต่เพียงแค่เรื่องของการตีความว่าเป็นพุทธประวัติตอนไหนเป็นมารวิชัยนะสอดคล้องกับคัมภีร์ไหนนะพุทธประวัติตอนไหนนะครับหรือว่าเป็นพระพุทธรูปไสยญาตินะอธิบายว่าเป็นปรินิพพานนะฮะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่นั้นนะครับแต่ว่าหลักฐานทางด้านศิลปกรรมทางพุทธศาสนาหรือศาสนาต่างๆเนี่ยมันมีมิติอื่นๆที่เป็นบริบทแวดล้อมอย่างเช่นการเมืองการปกครองนะฮะอย่างเช่นเรื่องของผู้คนหรือว่าชาติพันธุ์เศรษฐกิจการค้าความสัมพันธ์ระหว่างดินแดนนะซึ่งมันสามารถที่จะขยายพรมแดนความรู้เนี่ยต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆผมจะลองยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของพระธาตุสีสองลักษณ์เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้มีเรื่องของมิติทางศาสนาเท่านั้นคือพระธาตุสีสองลักษณ์เนี่ยปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดเลยซึ่งสร้างขึ้นในสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ
นะฮะซึ่งเป็นกษัตริย์ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะช่วงกลางนะครับทีนี้ในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในช่วงรัชกาลของท่านเนี่ยก็คือว่าในดินแดนประเทศพม่าใช่ไหมครับก็มีพระมหากษัตริย์ที่เรืองอำนาจขึ้นแล้วก็มีพระราชอำนาจนะยิ่งใหญ่มากก็คือพระเจ้าบุเรงนองนะซึ่งในที่สุดอย่างที่ทราบกันว่าก็สามารถที่จะยกทัพมายึดครองนะฮะกรุงศรีอยุธยาได้พระมหาจักรพรรดิเนี่ยนะท่านก็พยายามที่จะหาพันธมิตรหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะที่เป็นกษัตริย์ของล้านช้างศูนย์กลางอยู่ที่เวียงจันทร์นะก็คือเชื่อว่าน่าจะมาคานอำนาจนะกับพระเจ้าบุเรงนองถึงก็มีการสบถสาบานนะฮะว่าจะร่วมมือกันว่าจะไม่ยกทัพสู้รบกันนะฮะเป็นจารึกอยู่ที่พระธาตุศรีสองลักษณ์นะครับในที่สุดก็อ้างพระรัตนตรัยขึ้นเป็นพยานนะครับแล้วก็มีการสร้างพระธาตุขึ้นนะก็คือพระธาตุศรีสองลักษณ์เนี่ยเสมือนกับว่าเป็นหลักพยานนะที่ทั้งสองพระองค์เนี้ยนะมาทำไมตรีต่อกันนะครับแล้วก็ตรงจุดที่เป็นที่ตั้งพระธาตุศรีสองลักษณ์เนี่ยก็คือเสมือนพื้นที่ที่เป็นรอยต่อหรือว่าเขตชนแดนนะระหว่างอยุธยากับล้านช้างตรงนี้ฮะเราเห็นได้เลยว่าบริบทของการเกิดขึ้นของพระธาตุศรีสองลักษณ์เนี่ยไม่ใช่เรื่องของความเชื่อทางศาสนาอย่างเดียวแต่ว่ามันมีเรื่องของการเมืองการปกครองหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัฐที่ใช้พุทธศาสนาใช้พระธาตุเป็นสื่อกลางนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับหลายท่านก็คงจะนึกออกว่าในวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้วเนี่ยมีนครวัดจำลองอยู่ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็คือสร้างเสร็จในสมัยรัชกาลที่5นะครับแต่ว่าปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะอาจจะสืบย้อนไปถึงสมัยช่วงรัชกาลที่4ได้นะครับคือเราทราบกันดีว่าในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับทัศนะของกษัตริย์ทัศนะของชนชั้นนำสยามหรือว่ากรุงเทพเนี่ยก็คือจะมองกรุงกัมพูชาเนี่ยนะครับว่าเสมือนเป็นประเทศสลาดพอในช่วงรัชกาลที่4เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าทางกรุงกัมพูชาเองเขาก็อยากจะเป็นอิสระแล้วก็ประกอบกับฝรั่งเศสก็เข้ามามีบทบาทในช่วงนั้นนะจนในที่สุดในช่วงรัชกาลที่4ก็ต้องเสียนะกรุงกัมพูชาไปให้กับฝรั่งเศสนะครับรัชกาลที่4ท่านก็โปรดให้ส่งคนเนี่ยไปรื้อปราสาทหินท่านไม่ได้โปรดให้รื้อนครวัดนะครับแต่ว่าคือโปรดให้ไปสำรวจแล้วก็รื้อปราสาทหินประเด็นก็คือว่าทำไมรัชกาลที่4ท่านถึงต้องรื้อด้วยเนี่ยนะฮะมันอาจจะเป็นลักษณะหนึ่งของความพยายามที่จะแสดงให้เห็นถึงพระราชอำนาจของท่านที่มีเหนือต่อดินแดนกัมพูชาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็น่าสนใจว่าในเมื่อจะเสียดินแดนตรงนี้ไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็รื้ออะไรบางอย่างเนี่ยนะมาไว้ที่สยามนะครับแต่ในที่สุดก็ไม่สามารถที่จะรื้อมาได้เมื่อเหตุการณ์อันนี้นะสงบลงเนี่ยนะเราพบว่ามันมีการสร้างนะปรางแดงขึ้นที่พระนครคีรีนะครับซึ่งเราก็ไม่ทราบเหตุผลนะว่าทำไมรัชกาลที่4ถึงโปรดให้สร้างขึ้นแต่ถ้าลองพิจารณาเนี่ยปรากฏว่าปราสาทหินที่ท่านโปรดให้รื้อเนี่ยพระดำริหนึ่งของท่านเนี่ยอยากจะเอาไปไว้อยู่บนพระนครคีรีดังนั้นในเมื่อย้ายไม่ได้รื้อไม่ได้เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมว่าท่านก็เลยโปรดให้สร้างปรางแดงขึ้นทดแทนอีกประการหนึ่งเนี่ยที่ทำทดแทนก็คือให้ไปสำรวจปราสาทนครวัดนะครับแล้วก็มีการไปวัดอย่างละเอียดในที่สุดก็เอามาทำเป็นนครวัดจำลองอยู่ที่วัดพระแก้วนะสร้างเสร็จในช่วงสมัยรัชกาลที่5การเกิดขึ้นของนครวัดอันนี้ก็อาจจะสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามที่จะบอกว่าครั้งหนึ่งในอดีตเนี่ยนะครับพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเคยเป็นส่วนหนึ่งของสยามหรือไม่นะครับอันนี้คือเรื่องการเมืองการปกครองเนาะหลักฐานทางศิลปกรรมเนี่ยสามารถที่จะสะท้อนให้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างดินแดนต่างๆได้อย่างเอาง่ายๆอย่างพระธาตุนะพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชเนี่ยนะที่เราเห็นเป็นสถูปนะทรงโอคว่ำขนาดใหญ่แต่ที่บริเวณส่วนฐานเนี่ยนะครับมีรูปช้างล้อมเนี่ยนะอันนี้ก็สะท้อนความสัมพันธ์กันกับศรีลังกานะครับซึ่งเราอาจจะอธิบายได้ว่าในช่วงที่เกิดนะหรือว่าสร้าง
เมืองนครศรีธรรมราชขึ้นเนี่ยมีการประดิษฐานพุทธศาสนานะมีความสัมพันธ์ทางศาสนาและความเชื่อจากศรีลังกานะครับซึ่งในระยะเวลานั้นเองเนี่ยนะที่สุโขทัยแล้วก็มีเจดีย์ทรงระฆังแล้วก็มีฐานช้างล้อมอีกเป็นจำนวนมากซึ่งตรงนี้นะมันก็สะท้อนความสัมพันธ์กับลังกาเช่นกันเพราะในช่วงนั้นนะสุโขทัยก็รับพุทธศาสนาลังกาวงศ์เข้ามามีพระภิกษุนะจากลังกาเดินทางมาเผยแผ่พุทธศาสนานะฮะมีพระภิกษุชาวสุโขทัยเดินทางไปยังศรีลังกานะดังนั้นอันนี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างดินแดนผ่านหลักฐานเสวกรรมครับคืออย่างความเป็นกลุ่มก้อนของคนใช่ไหมครับตามชาติพันธุ์เนี่ยนะฮะเราก็ยังคงเห็นกันอยู่กลุ่มนะทางชาติพันธุ์เหล่านี้เขาก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์นะความเป็นอัตลักษณ์หลายๆอย่างเฉพาะของเขานะทำนองเดียวกันนะฮะถ้าเราศึกษาเรื่องราวหรือว่าหลักฐานในอดีตเนี่ยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเรื่องของศิลปะมอญหรือว่าศิลปะพม่าในประเทศไทยก็ได้นะครับคือในตั้งแต่ภาคเหนือลงมาถึงภูมิภาคต่างๆนะอย่างภาคกลางนะแถวกรุงเทพนะและปริมณฑลเนี่ยเราก็จะเจอว่ามันจะมีวัดมอญอยู่นะครับแล้วพวกนี้ก็คือจะมีเจดีย์มอญนะที่เรียนแบบชเวดากองนะฮะหรือว่าพระมูเต่านะซึ่งตรงนี้พูดง่ายๆว่ารูปทรงนะของเจดีย์แบบมอญมาปรากฏขึ้นในเมืองไทยก็เพราะว่าชุมชนนะตรงนั้นเนี่ยเป็นชุมชนที่สัมพันธ์กับความเป็นชาวมอญอพยพซึ่งก็อพยพมากันตั้งแต่หลายระลอกมากนะตั้งแต่ช่วงอยุธยาผ่านกรุงธนบุรีหรือแม้แต่ช่วงรัตนโกสินทร์นะดังนั้นการปรากฏขึ้นของเจดีย์แบบมอญนะซึ่งแน่นอนนะย้อนกลับไปสัมพันธ์นะกันกับพระธาตุชเวดากองเนาะนะหรือว่าพระธาตุมูเตาเนี่ยสะท้อนออกหรือว่าเล่าเรื่องของชาติพันธุ์ได้ว่าพื้นที่นั้นเป็นคนมอญเศรษฐกิจการค้านะการติดต่อสัมพันธ์ระหว่างกันนะมันก็สามารถที่จะมีการเคลื่อนย้ายของสินค้ามีการเคลื่อนย้ายของงานศิลปกรรมจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งได้ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเนี่ยนะฮะก็คือในช่วงสมัยรัชกาลที่3นะซึ่งหลายท่านคงทราบดีว่ามีเรื่องของศิลปกรรมแบบจีนเข้ามาตามพระราชฐานพระราชวังแล้วก็วัดวาอารามต่างๆนะฮะก็ค่อนข้างที่จะมากอยู่คือตรงจุดนี้นี่เองเนี่ยเราอธิบายได้นะว่าศิลปกรรมพวกนี้ก็คือเข้ามาพร้อมกับระบบการค้าในสมัยนั้นอย่างเช่นเรื่องของตุ๊กตาจีนนะไม่ว่าจะเป็นรูปขุนนางนะไม่ว่าจะเป็นรูปนักรบหรือว่าถะจีนนะก็คือเจดีย์แบบจีนที่เราจะเจอตามวัดพระเชตุพนบ้างวัดอรุณบ้างนะฮะหรือว่าวัดสุทัศน์บ้างเนี่ยนะครับอันเนี้ยนะฮะการเข้ามาของพวกนี้ก็คืออาจจะสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของระบบเศรษฐกิจการค้าระหว่างต้นกรุงรัตนโกสินทร์กับจีนได้ถ้าเราย้อนนะกลับไปในสมัยทวารวดีเนี่ยนะเราจะพบได้ว่าในชุมชนทวารวดีเองเนี่ยนะครับมีการค้นพบเหรียญเงินนะฮะที่ด้านหนึ่งนะก็เป็นรูปศรีวัษะนะฮะด้านหนึ่งก็เป็นรูปมงคลอื่นๆเช่นอาจจะเป็นรูปของดวงพระอาทิตย์ก็ได้นะครับซึ่งเหรียญเงินพวกนี้เราก็เชื่อว่าคงสร้างขึ้นเนื่องในเศรษฐกิจการค้าของคนในยุคทวารวดีนะที่มีการติดต่อกับโลกภายนอกมากขึ้นนะครับเหรียญเงินพวกนี้มันคงเป็นระบบที่สัมพันธ์กับโลกการค้าในยุคนั้นนะเพราะว่ามันคล้ายกับที่เราค้นพบในอินเดียนะในพม่าหรือแม้แต่ในกัมพูชาที่อยู่ในช่วงร่วมสมัยกันนะครับซึ่งในสังคมทวารวดีเองเนี่ยนะฮะเราก็ยังเจอรูปท้าวกุเวนกับคชลักษมีด้วยซึ่งท้าวกุเวนกับคชลักษมีเนี่ยเป็นเทพเจ้านะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภสวัสดิมงคลดังนั้นการที่มีการบูชารูปทั้งสองเนี่ยนะครับอาจจะสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของความต้องการความมั่งคั่งความต้องการโชคลาภซึ่งมันอาจจะสัมพันธ์กับเรื่องของความร่ำรวยจากการค้าก็ได้เพราะอย่าลืมว่าทวารวดีส่วนหนึ่งนะเจริญขึ้นได้เนี่ยก็เพราะเรื่องของเศรษฐกิจการค้า
ศิลปะไทยแบบจารีตในความหมายทั่วไปเนี่ยนะครับหรือว่าศิลปะไทยแบบประเพณีเนี่ยก็คือศิลปะไทยแบบยุคโบราณนะที่เราอาจจะคุ้นเคยกันว่าเป็นวัดเป็นวังนะครับหรืออะไรที่มันเป็นของเก่านะฮะที่สร้างขึ้นเก่าหรือแม้แต่ว่าสร้างขึ้นใหม่แต่ถ้าตามขนบธรรมเนียมเดิมอะไรเงี้ยนะฮะเราก็นิยมเรียกกันว่าศิลปะไทยแบบจารีตประเพณีนะครับในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างเรื่องของพุทธศิลป์ละกันนะเพราะว่าเป็นตัวอย่างนะที่พบได้มากนะครับแล้วก็มีมิติหรือว่ามีประเด็นที่จะให้พูดถึงเนี่ยนะค่อนข้างที่จะเยอะหลักใหญ่เลยเนี่ยนะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าพุทธศิลป์เนี่ยถูกสร้างขึ้นภายใต้ความเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะภายใต้ความเป็นสิ่งแทนพระพุทธเจ้านะครับอย่างเช่นสถูปเจดีย์หรือว่าพุทธรูปเป็นต้นนะครับก็คือหมายให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งแทนพระพุทธเจ้านะครับทีนี้แนวความคิดเบื้องหลังเนี่ยนะฮะมันก็เลยเต็มไปด้วยเรื่องราวของความเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องมีกฎเกณฑ์นะฮะทางด้านศาสนามีธรรมเนียมปฏิบัตินะที่อาจจะค่อนข้างเคร่งครัดนะฮะกว่าศิลปกรรมแขนงอื่นๆนะฮะความคิดความเชื่อเบื้องหลังเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือแน่นอนนะฮะสร้างขึ้นเพื่อเป็นเรื่องของบุญกุศลอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของโลกนี้ก็คือให้สมปรารถนาในเรื่องใดเรื่องใดนะของตัวผู้สร้างให้หายจากโรคหายจากภัยต่างๆรวมถึงความปรารถนานะต่อโลกหน้าโลกหลังความตายเช่นให้เกิดไปบนสวรรค์นะครับหรือว่าให้ได้เจอพระศรีอริยเมตไตรซึ่งจะเป็นพระอนาคตพุทธเจ้าพระองค์ถัดไปนะครับซึ่งเรื่องนี้จะรายล้อมอยู่นะครับดังนั้นความเชื่อเบื้องหลังพอเป็นแบบนี้นะฮะเราก็พบได้เลยว่านะการสร้างงานศิลปะหลายอย่างนะฮะก็ตอบสนองความเชื่อพวกนี้พิธีกรรมหลายอย่างก็ตอบสนองความเชื่อพวกนี้นะครับถ้ายกตัวอย่างก็คืออย่างพระปางขอฝนคือถ้าเราดูตามดั้งเดิมเนี่ยการสร้างพุทธรูปก็คือเป็นรูปแทนองค์พระเจ้าให้เรานึกถึงหลักธรรมคำสอนนะอะไรอย่างนั้นนะแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็เกิดเป็นประเพณีว่าในเมื่อเราไหว้พระนะก็น่าจะมีพุทธคุณในการปกปักรักษาคุ้มครองนะบันดาลให้สมปรารถนาได้นะครับงั้นเมื่อสังคมในอดีตเป็นสังคมเกษตรกรรมนะฮะเรื่องของฝนตกต้องตามฤดูกาลก็กลายเป็นเรื่องที่มันสำคัญใช่ไหมฮะถ้าฝนไม่ตกขึ้นมาก็เป็นเรื่องใหญ่เลยดังนั้นก็เลยเกิดประเพณีการทำพระปางขอฝนขึ้นโดยที่ยกมือข้างหนึ่งก็คือข้างขวาขึ้นกวักมือซ้ายก็เหมือนกับทำท่ารองรับน้ำฝนเอาไว้นะฮะแล้วก็อธิบายที่มาที่ไปว่าสอดคล้องกับพุทธวรรษอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็คือจะเห็นได้ว่าในที่สุดเนี่ยนะพื้นฐานของความเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถที่จะทำให้เกิดนะการสร้างสรรค์งานพวกนี้ขึ้นมาหรือแม้แต่เรื่องของการสร้างขึ้นเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตานะพระรูปบางองค์ก็จะมีอยู่ที่ฐานนะครับว่าสร้างขึ้นนะโดยใครเวลาเราไปตามวัดนะต่างๆของเมืองไทยเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยก็คือว่าอาคารแต่ละหลังเนี่ยเขาจะมีเรื่องของฐานานุศักดิ์ในงานศิลปกรรมก็คือมีเรื่องของการลำดับชั้นนะซึ่งตรงนี้มันสะท้อนความคิดของคนนะฮะในพุทธสถานหลังหนึ่งนะจะมีสิ่งก่อสร้างมากมายหลายสิ่งนะเช่นมีพระอุโบสถมีพระวิหารไปกุฏิไปจนถึงศาลาท่าน้ำนะไปจนถึงเวทหรือว่าส้วมซึ่งจะมีลำดับความสำคัญสูงต่ำเราก็ค้นพบว่าไอ้ตรงเนี้ยการแสดงออกในงานศิลปกรรมไทยเนี่ยถ้าเป็นอาคารที่ฐานานุศักดิ์สูงอย่างเช่นพระอุโบสถพระวิหารเนี่ยก็คือจะมีการย้ำให้เห็นถึงความสำคัญเช่นจะต้องทำขนาดใหญ่ต้องทำหลังคาซ้อนชั้นนะฮะตรงส่วนหน้าบันเนี่ยจะต้องมีเครื่องลำยองที่มีช่อฟ้าใบละกาหางหงอะไรต่างๆนานานะครับแต่ถ้าเป็นอาคารที่ชั้นรองลงมาอย่างเช่นศาลาท่าน้ำนะอย่างเช่นเวทนะครับอย่างเช่นกุฏิเรื่องของอาคารหลังคาคลุมที่ประกอบด้วยชั้นซ้อนจำนวนมากหรือเครื่องลำยองเนี่ยก็จะถูกลดทอนนะน้อยลงตามลำดับนะครับนอกจากพุทธสถานแล้วอีกตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะยกตัวอย่างก็คืออย่างในพระบรมมหาราชวัง
อย่างในพระราชวังต่างๆเนี่ยนะครับอาคารแต่ละหลังก็สำคัญไม่เท่ากันแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นพระที่นั่งนะก็จะมียอดพระมหาปราสาทขึ้นไปแต่ถ้าเกิดเป็นอาคารชั้นรองลงมานะเป็นศาลานะเป็นที่อะไรต่างๆนานาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะยอดพระมหาปราสาทก็จะไม่มีหลังคาซ้อนชั้นก็จะไม่ทำอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือแม้แต่เทียบกับวังหลวงกับวังหน้าเนี่ยนะฮะถ้าเราสังเกตดูเนี่ยยอดพระมหาปราสาทจะมีเฉพาะกับวังหลวงคือพระบรมมหาราชวังแต่วังหน้านะฮะพระราชวังบวรสถานเนี่ยนะฮะก็จะไม่มีตรงนี้คือถ้าเราดูเปรียบเทียบกับโลกตะวันตกก่อนเนาะโลกตะวันตกเนี่ยนะฮะเราจะสามารถบอกได้ว่างานชิ้นนี้นะเป็นฝีมือของใครนะเช่นจิตรกรรมนี้เป็นของใครประติมากรรมนี้นะออกแบบสร้างสรรค์โดยใครนะครับอาคารหลังนี้นะใครเป็นคนออกแบบใครเป็นคนทำขึ้นนะครับแล้วก็ศิลปินแต่ละคนเนี่ยนะก็ค่อนข้างจะมีสไตล์เฉพาะตนแต่ว่าลักษณะแบบนี้เราไม่อาจจะสังเกตได้อย่างชัดแจ้งนักนะในงานศิลปะไทยที่เป็นประเพณีนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ย้อนไปอยุธยาย้อนไปสุโขทัยนะฮะพูดง่ายๆว่าความเป็นปัจเจกหรือว่าความเป็นลักษณะสกุลช่างเฉพาะตนของตัวศิลปินเนี่ยนะครับแทบจะศึกษาไม่ได้เลยนะเพราะหนึ่งเราไม่รู้ว่าช่างนะคนนั้นเนี่ยเขามีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรนะฮะเพราะว่าธรรมชาติของหลักฐานในเมืองไทยเนี่ยเรามักจะจดบันทึกเพียงแค่ว่าใครเป็นคนอุปถัมภ์ให้สร้างขึ้นอาจจะเป็นเจ้าเมืองอาจจะเป็นกษัตริย์อาจจะเป็นขุนนางชื่อของช่างที่ทำขึ้นเนี่ยจะไม่ได้ถูกบันทึกใบนะเพราะเราจะไปบันทึกเฉพาะกับว่าใครเป็นคนอุปถัมภ์เป็นหลักพอมันเป็นศิลปกรรมเนื่องในศาสนาแล้วก็ความเชื่อเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นกันเลยก็คือว่ามันจะมีกฎเกณฑ์มันจะมีระบบระเบียบอะไรของเขาอยู่นะที่ถ้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปมันไม่ใช่ลักษณะที่ว่าช่างคิดอะไรได้แล้วสามารถใส่ไปได้ในทันทีนะตรงจุดนี้นี่เองเนี่ยมันก็เลยทำให้ความเป็นปัจเจกความเป็นตัวตนของช่างนะไม่ค่อยได้รับการถ่ายทอดออกมานะในงานศิลปกรรมเท่าไหร่การเข้าสู่ศิลปะไทยยุคสมัยใหม่เนี่ยเราอาจจะพูดถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็คือช่วงสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5นะครับซึ่งมีเรื่องของแนวทางของศิลปะแบบตะวันตกเข้ามานะแต่ต้องพูดว่าแนวทางแบบจารีตเนี่ยไม่ได้หายไปอย่างที่เห็นอย่างชัดเจนเลยก็คือเรื่องของที่เป็นลักษณะสมัยใหม่เข้ามาเนี่ยก็คือการทำประติมากรรมรูปเหมือนนะซึ่งสังคมไทยในอดีตเนี่ยนะครับเราเป็นสังคมที่ไม่ทำรูปเหมือนบุคคลนะครับเพราะเราเชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อตัวคนนั้นๆแต่พอมาช่วงรัชกาลที่4เนี่ยนะฮะเราเห็นชัดเจนว่าความนิยมการทำรูปเหมือนบุคคลได้เริ่มแพร่หลายขึ้นอย่างเช่นรูปพระบรมรูปของรัชกาลที่4อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือจุดเปลี่ยนที่เราเห็นแล้วนะครับแต่ถ้าเราสังเกตเพิ่มเติมเนี่ยความเป็นจารีตไม่ได้หายไปนะครับเพราะว่ายังถูกเคารพบูชานะฮะตามแบบแผนนะของประเพณีไทยๆอย่างเช่นไปไหว้นะไปบูชานะเพื่อขอพรให้ท่านคุ้มครองเป็นต้นนะครับหรือแม้แต่ตัวงานจิตรกรรมเนี่ยนะครับอย่างสกุลช่างขัวอินโขงนะที่เรามักจะพูดถึงกันก็คือการวาดจิตรกรรมที่ตามแนวศิลปะแบบตะวันตกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงเงาที่สมจริงมากขึ้นนะครับมีเรื่องของสัดส่วนระหว่างคนกับสิ่งแวดล้อมเช่นอาคารเช่นต้นไม้ที่สมส่วนมากขึ้นรวมถึงเรื่องราวก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวทางด้านศาสนาปรัมปราคติเท่านั้นแต่ว่ามีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เข้ามาด้วยอย่างเช่นเรื่องของพระราชพงศาวดารอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นตรงจุดนี้นะฮะก็คือเป็นการเข้าสู่ยุคใหม่สมัยใหม่ตามแนวทางตะวันตก
ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าสังคมไทยนะฮะก็จะมีข้อถกเถียงนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอดีตเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับเรื่องของประเพณีความเชื่อหลายๆอย่างนะครับซึ่งจริงๆแล้วพวกนี้นะฮะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ใครจะสามารถมาชี้ถูกชี้ผิดได้ว่าความคิดอันนี้ต้องถูกความคิดอันนี้เป็นผิดนะครับซึ่งหลายครั้งเนี่ยมันบอกไม่ได้แบบนั้นนะครับเป็นทัศนะแล้วก็เหตุผลของแต่ละคนนะครับแต่อย่างที่เห็นเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอย่างอาจจะมีกระแสนะฮะว่าพระแก้วมรกตนะฮะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเนี่ยในเมื่อครั้งหนึ่งเนี่ยเคยอยู่ที่เวียงจันทร์บางคนว่าเราต้องคืนเวียงจันทร์ไหมเนี่ยนะฮะซึ่งปัจจุบันก็อยู่ในลาวเนาะแต่ถ้าเราลองพิจารณานะฮะว่าการที่ปูชนียวัตถุจากบ้านเมืองหนึ่งเคลื่อนย้ายมาสู่บ้านเมืองหนึ่งอย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ยนะฮะรัชกาลที่1ท่านนำมาตั้งแต่สมัยที่ท่านยังไม่ได้ขึ้นครองราชสมบัติเนี่ยนะเพราะว่าท่านไปปราบเวียงจันทร์ได้เนี่ยคือการเคลื่อนย้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของผู้แพ้มาสู่บ้านเมืองของตนเนี่ยมันเหมือนกับเป็นจารีตนะฮะปฏิบัติของคนในยุคนั้นสมัยนั้นนะไม่ว่าจะเป็นตอนที่พม่านะฮะมาได้พระนครศรีอยุธยาก็มีการเผาทำลายแล้วขนสิ่งของนะฮะไปที่ทางพม่าเป็นต้นนะครับนั้นถ้าเกิดว่าในกรณีนี้เนี่ยเราพยายามทำความเข้าใจเรื่องของอดีตว่ามันเป็นเหตุการณ์หรือว่ามันเป็นสิ่งที่คนยุค200-300 ปีที่แล้วเขาปฏิบัติกันเนี่ยนะครับเราก็อาจจะยอมรับนะตรงจุดนี้ได้นะคือถ้าเราเอาความคิดแบบปัจจุบันไปจับทุกกรณีเนี่ยนะปัญหาพวกนี้มันก็จะไม่จบถ้าเกิดสมมุติอาจจะมีคนแบบถ้าไปเวียงจันทร์แล้วเนี่ยคำถามต่อไปก็คือเวียงจันทร์ก็ต้องไปที่หลวงพระบางใช่ไหมแล้วหลวงพระบางเนี่ยนะก่อนอยู่หลวงพระบางก็อยู่เชียงใหม่นะครับก่อนอยู่เชียงใหม่ก็อยู่เชียงรายดังนั้นมันก็อยู่ในประเทศไทยอยู่ดีดังนั้นคนที่เขาบอกถ้าเกิดว่าจะพูดในเรื่องนี้นะฮะก็ต้องมันก็ไม่ต้องไม่จบที่ประเทศลาวสินะครับแต่ว่าก็ต้องมาบรรจบที่ประเทศไทยมันก็กลับมาสู่ประเทศไทยอยู่ดีหรืออย่างเรื่องบูรณะวัดเก่าต่างๆนานาเนี่ยนะครับคือวัดวารามเหล่านี้นะก็คือถูกสร้างขึ้นแล้วก็ยังคงใช้งานอยู่ใช่ไหมครับดังนั้นศรัทธาประสาทะของคนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับว่ายังคงมีอยู่นะครับแต่ว่ามันเวลาที่ไปบูรณะปฏิสังขรณ์นะฮะบางทีมันจะต้องมีความรอบคอบมีความพินิจพิเคราะห์นะมากขึ้นนะฮะเพราะว่าอย่างบางกรณีเนี่ยนะฮะถ้าไปบูรณะนะฮะหรือว่าทำตามความเชื่อปัจจุบันเลยมันจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีหรือเปล่าอย่างเช่นนะมีการทาพระอุโบสถนะด้วยสีทองทั้งหลังเลยตั้งแต่ฐานไปจนถึงหลังคานะเป็นสีทองนะโอเคในเรื่องของความเชื่อนะฮะในเรื่องของศรัทธาก็คงจะลบหลู่ดูหมิ่นกันไม่ได้นะแต่ในแง่หนึ่งเนี่ยการทำแบบนั้นมันก็เหมือนกับเป็นการทำลายนะฮะทำลายตัวศาสนสถานนะที่มีอายุเก่าแก่ไปโดยปริยายด้วยเช่นกันซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ควรที่จะต้องมานั่งถกเถียงถึงจุดตรงกลางถึงจุดของความเหมาะสมนะหรือแม้แต่พระปางวัดอรุณราชวรารามเนี่ยนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีปัญหานะในเรื่องของการบูรณะแล้วใหม่บูรณะแล้วไม่ได้เป็นแบบของเดิมนะแต่จริงๆแล้วของพวกนี้มันน่าจะสามารถที่จะหาจุดกึ่งกลางนะระหว่างการอนุรักษ์บนพื้นฐานของความศรัทธานะให้เป็นปูชนียสถานที่ยังคงมีชีวิตอยู่ได้นะครับแต่ก็ต้องย้ำนะว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะมาชี้ถูกชี้ผิดได้แต่ว่าเวลาจะทำอะไรเนี่ยอยู่บนหลักการและก็เหตุผลหรือเปล่าหรือแม้แต่เรื่องของการสร้างสรรค์นะพระพุทธปฏิมานะในกรอบของความคิดสมัยใหม่ก็จะมีปัญหาทุกทีนะอย่างเช่นการทำพระพุทธรูปนะที่เป็นอุลตร้าแมนนะพระพุทธรูปอุลตร้าแมนแบบนี้หรือการทำพระเครื่องเป็นพระสมเด็จนะเป็นพระนางพญานะให้กลายเป็นขนม
ที่สามารถที่จะกินได้คือตรงจุดเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจบนพื้นฐานว่าการตีความของคนในปัจจุบันนะฮะเขาก็ตีความวันนี้นะเป็นงานศิลปกรรมที่สามารถที่จะพลิกแพลงได้นะครับแต่ในนัยยะหนึ่งสถานการณ์หนึ่งเนี่ยของพวกนี้ก็จะมีคนเขาเชื่อถือศรัทธานะฮะดังนั้นสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่คาดหมายในรายวิชานี้ก็คือว่าเราจะแสดงความเห็นนะบนหลักการนะบนความคิดนะที่เราเชื่อเนี้ยนะอย่างไรนะครับซึ่งก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกหรือเรื่องที่ผิดแต่มันเรื่องของการให้เหตุและผลนะฮะแล้วก็ไม่เกิดความบาดหมางหรือว่าขัดแย้งครับผม